นอกจากการสนับสนุนช่องของเรานะครับผ่านการกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe นะครับผมปัจจุบันนะครับผมช่องของเราได้เปิดช่องทางใหม่ๆนะครับผมเพื่อให้ผู้ชมนะครับผมและแฟนๆของช่องนะฮะสามารถให้การสนับสนุนช่องเล็กๆช่องนี้นะครับให้ได้ไปต่ออย่างต่อเนื่องนะครับและมั่นคงนะครับผมด้วยระบบสมาชิกนะครับผมที่ช่องเราเพิ่งเปิดขึ้นมานะฮะซึ่งทุกคนสามารถที่จะกดสมัครนะครับผมสมาชิกนะครับผมที่ปุ่มจอยนะครับผมหรือปุ่มสมัครสมาชิกนะครับผมที่มุมขวาล่างใต้คลิปนะครับผมหรือมุมขวาบนในหน้าต่างของช่องนะครับผมเพียงเดือนละ50 บาทเท่านั้นนะครับผมโดยมีสิทธิพิเศษมากมายไม่ว่าจะเป็นตราประทับแสดงระดับหลังชื่อนะครับผมเป็นรูปเรือชิปเปอร์ที่ออกมาแบบอย่างสวยงามนะครับผมพร้อมกับอีโมจินะครับเป็นรุ่นพี่แฮมชิปเปอร์นะครับผมสุดน่ารักนะครับซึ่งใช้ในการพูดคุยนะครับผมในช่องคอมเมนต์พร้อมสิทธิพิเศษต่างๆมากมายที่กำลังจะตามมาในอนาคตนะครับผมอีกอย่างหนึ่งคือทั้งการชมคลิปแบบ Exclusive นะครับก่อนใครนะครับผมหรือโอกาสที่จะได้ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันในอนาคตนะครับผมก็สำหรับสมาชิกเท่านั้นนะครับผมที่เก็บสิทธิ์นี้เอาไว้ให้กับทุกๆท่านนะครับแต่หากระบบสมาชิกยังไม่หนำใจนะครับผมเรายังมีช่องทางอื่นให้สนับสนุนกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นระบบซุปเปอร์แตงนะครับผมซึ่งหากผู้ชมเนี่ยเจอสัญลักษณ์นะครับรูปหัวใจนะครับผมที่มีดอลลาร์ไซน์นะครับผมหรือสัญลักษณ์รูปเงินดอลลาร์อยู่เนี่ยข้างใต้คลิปใดคลิปหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะคลิกนะครับผมเพื่อโดเนทนะครับผมแทนคำขอบคุณนะฮะเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องได้นะครับหรือจะเป็นการโดเนทนะครับผ่านบัญชีธนาคารนะครับผมซึ่งได้ใส่รายละเอียดเอาไว้แล้วนะครับข้างใต้คลิปนี้นะครับผมเอาไว้ที่คำบรรยายใต้คลิปนอกจากนั้นนะครับผมเรายังได้เปิด Line Open Chat นะครับซึ่งชื่อว่า ATS Channel Family นะครับผมก็เลยขอเชิญชาวช่องทุกคนนะครับผมเข้าร่วมห้องแชทได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับผมเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนข่าวสารกันนะครับผมในครอบครัวของเราและผมได้จัดทำสติกเกอร์ลายรุ่น Lovely พี่แฮมนะครับชิปเปอร์นะครับเอาไว้เป็นสติกเกอร์ที่ใช้พูดคุยกันด้วยนะครับจะได้ใช้คุยกันในกลุ่มก็น่ารักดีนะครับผมหรือจะเอาไปใช้คุยกับเพื่อนๆส่วนตัวก็ได้นะครับไม่ติดอะไรเลยนะครับผมตั้งใจทำออกมามากๆนะฮะเพียงชุดละ35 บาทเท่านั้นนะครับผมใช้ได้ตลอดชีพนะครับผมก็หวังว่าทั้งหมดนี้นะครับผมจะเป็นเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับช่องของเราและชาวช่องของเราทุกคนนะครับผมเพื่อมุ่งหน้าต่อไปสู่ปี 2023 ปีนี้และก้าวต่อไปด้วยกันอย่างมั่นคงนะครับผมอย่าลืมสนับสนุนกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ATS Channel นะครับกับพบกันอีกครั้งกับการ recap ครับผมวันนี้เรามา recap กันกับเรื่อง Law of Attraction นะครับผมกฎแห่งรักดึงดูดนะฮะ EP ที่5นะครับผมเข้าสู่ครึ่งหลังของเรื่องแล้วนะฮะก็ EP นี้มาช้านิดนึงนะครับผมเพราะเนื่องจากไปต่างจังหวัดมาเนาะแต่ได้มีโอกาสดูสดที่ต่างจังหวัดนะครับผมแล้วก็รีบกลับมาพอถึงบ้านผมก็รีบกลับมา recap ให้ฟังกันเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยดีกว่ากับ EP ที่5นะครับ EP นี้มันมีอะไรหลายๆอย่างที่มันเด็ดมากๆนะครับเดี๋ยวมาคุยกันเริ่มแรกเนี่ยครับผมเรื่องมันก็จะเริ่มมาที่ว่าตัวชาเนี่ยเขาเอาหลักฐานนะครับผมมาให้มาที่บ้านนะครับแล้วก็โชว์ว่าเนี่ยมันมีหลักฐานการโอนเงินอยู่นะเป็นหลักฐานการโอนเงินเนี่ยซึ่งนักข่าวเอามาโชว์ให้ดูว่ามีการรับเงินนะครับผมที่โอนเงินจากนักข่าวมาเนี่ยเป็นเงินเข้าไปหาบัญชีของเจ๊น้ำเจ๊น้ำได้เงินมาครับผมทำให้ตัวของทัศเทพเลยเอาเรื่องนี้ไปใส่รายได้นะครับว่าเนี่ยมีคนเอาเงินบริจาคของหลานไปทำนู่นทำนี่มีคนขายข่าวของหลานนะครับผมเพื่อไปเอาเงินอะไรอย่างเงี้ยซึ่งคนที่รับเงินคือเจน้ำนั่นเองแต่เจน้ำก็บอกว่าก็ตอนนั้นมันต้องเอาเงินมาเพราะว่ามันติดหนี้เนาะเงินมันก็ต้องเยอะถูกป่ะก็เอาเงินไปใช้หนี้นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยซึ่งสุดท้ายเราก็ได้รู้ว่าอ๋อจริงๆแล้วเป็นเจน้ำนี่เองที่ทำเป็นต้นเรื่องเอาไว้แต่ทีนี้เนี่ยพอชาญเห็นแบบเนี้ยมันก็เลยมีฉากที่ชาญได้ไปคุยกับตินนะครับผมจะ EP ก่อนจำได้ไหมที่ชาญเขาคุยกับตินว่าเห็นไหมคุณน่ะไม่ควรไว้ใจใครเลยนะแม้แต่คนที่ใกล้ชิดกับคุณที่สุดคุณก็ไม่ควรไว้ใจเขาอะไรเงี้ยเขาก็เลยยกเรื่องนี้มาให้เห็นว่านี่เห็นไหมที่เราบอกว่าเวลาที่เรารักใครหรือสนิทกับใครแล้วเราไว้ใจเขามากๆเนี่ยแล้วพอถึงวันนึงเนี่ยเรารู้สึกว่าถูกเขาหักหลังหรือสุดท้ายเขาไม่เป็นเหมือนที่เราคิดเนี่ยเราก็จะเสียใจมากๆเช่นกันซึ่งมันเป็นความรู้สึกของการที่ถูกคนสนิทหักหลังนะครับผมซึ่งตัวชาญเองเขาก็เชื่อว่าทุกๆคนเนี่ยมันมีอะไรบางอย่างที่เป็นจุดอ่อนอยู่คือชาญเขาก็จะบอกว่าทุกคนมีราคาที่ซื้อได้เสมอหรือมีราคาบางอย่างที่ต้องการเสมอซึ่งราคาตัวนี้ไม่ได้หมายถึงสินค้าเพราะว่าตัวติงเขาบอกว่าผมซื้อไม่ได้นะตัวผมบอกเลยว่าเงินซื้อผมไม่ได้แต่ทีเนี้ยชาญอธิบายว่าราคาตัวนี้ไม่ได้หมายถึงตัวที่เป็นเม็ดเงินแต่ราคาตัวนี้คือสิ่งที่คนต้องการเพราะฉะนั้นตัวตินอาจจะมีบางอย่างที่ต้องการก็ได้ที่ไม่ใช่เป็นเงินก็ได้เขาก็เลยมีการพูดคุยกันตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นเพราะเงินซื้อคุณไม่ได้แล้วอะไรซื้อตินได้ก็ไม่รู้นะครับผมทีนี้ตินเขาก็ถามชาญกลับเหมือนกันแล้วคุณล่ะอะไรที่เป็นราคาของคุณ
ซึ่งก็ไม่มีคำตอบนะครับผมว่าตกลงอะไรที่ซื้อกันได้แต่ที่แน่ๆตอนนี้ให้ดูไปเรื่อยจะรู้แล้วว่าอะไรที่ซื้อเขาได้นะครับผมอาจจะเป็นตินอาจจะเป็นชาญจะเป็นตินก็ได้เนี่ยเราก็ไม่แน่ใจอ่ะต่อกันนะครับผมเขาก็มีการมาเฉลยนะครับผมเรื่องว่าตุ๊กตาครับผมว่าตุ๊กตาอัดเสียงมันอยู่กับใครอยู่ที่ไหนนะครับผมแล้วก็ตัดภาพไปที่น้องพลอยที่อยู่ที่เพชรบูรณ์นะครับผมกำลังเดินอยู่ตามกาดดูตามตลาดนะครับผมเดินอยู่แล้วก็แบบว่าเอ้ยห้อยตุ๊กตาตรงเต่งไว้อยู่ครับไม่เห็นว่านี่แหละตุ๊กตาอยู่กับน้องพลอยนะครับผมที่หมายที่ต้องไปคือที่นี่เองอ่ะทีนี้เขาก็มาต่อกันที่ฉากที่ตินเนี่ยเขาขึ้นบ้านมาเขาอาบน้ำถูกไหมครับผมสไตล์ของคนหล่อเขาก็มีการโชว์กล้ามของเขาเสร็จแล้วมันก็จะมีฉากที่ตินเนี่ยเขาเตรียมจะอาบน้ำเขาก็ถอดเสื้อเนาะเห็นแบบโอ้โหเห็นกล้ามของเขานะครับผมแล้วก็สไตล์คนหล่อเนาะก็จะแบบว่ารู้สึกว่าต้องแบบมีการแบบว่าโชว์ซิกแพคนิดนึงแล้วก็มีการชวนชานเข้ามาในห้องนะครับผมอีกคนโดนชวนนี่ก็ไม่ปฏิเสธนะครับเดินเข้ามาในห้องเลยแบบเดินเข้ามาด้วยความรู้สึกแบบทำหน้าเซ็กซี่แล้วก็เดินเข้าไปนั่งอยู่ในห้องเขาเอาสิแต่ละคนมันก็ไม่เดียวมันก็ไม่เบาแต่ละคนเนี่ยก็มีการคุยกันว่าเราจะหาหลักฐานเพิ่มจากทีกับแทนไทยยังไงดีนะซึ่งระหว่างนั้นติ๊งยังไม่ได้ใส่เสื้อนะคะก็มีการคุยกันหาหลักฐานอะไรแบบนี้จนชาญต้องแบบอดรนทนไม่ไหวเลยพูดว่าแต่เมื่อไหร่คุณจะใส่เสื้อเสร็จกันแน่เนี่ยจะยั่วผมหรือไงตินเองก็บอกว่าอ้าวก็ไหนบอกว่าคุณเห็นผมหมดแล้วไงคุณจะรู้สึกกลัวอะไรคุณรู้สึกเกรงอะไรอีกอะไรเงี้ยจะเขินทำไมตาก็เลยบอกว่าถ้าคืนนั้นน่ะคุณทิ้งเบอร์ไว้ให้ผมแล้วก็ไม่เกิดเรื่องราวบ้าๆแบบนี้ขึ้นมาก็ไม่รู้นะว่าตอนนี้เราจะเป็นยังไงก็มีแบบอ่อยๆนะครับอ่อยๆชอบความคำตอบมากๆคือติงเขาบอกว่าผมก็คงจะเป็นวันเนสไตล์ของคุณละมั้งตอนเห็นนี่คือแบบแหมไม่ปฏิเสธนะจ๊ะคำว่าเป็นวันเนสไตล์นี่คือยอมเสียตัวให้เขานะจ๊ะอะไรกันตินเนี่ยอย่ารีบพูดเลยอย่ารีบแสดงว่าตินก็ยอมเขาอยู่นะแล้ว2คนเนี่ยเขาก็เหมือนกับกำลังจะเข้าได้เข้าเข็มเลยนะครับผมก็มีการยั่วบทกันมีความจะเข้าได้เข้าเข็มอยู่แล้วซึ่งจังหวะนรกมากๆตอนที่ดูอยู่คิดในใจเดี๋ยวต้องมีใครมาตะโกนเรียกย่าจ้ะย่ามาตะโกนเรียกแบบเกือบจะได้แซบกันอยู่แล้วย่าชวนไปกินของแซบก่อนไปกินแจ่วฮอนที่ย่าทำเอาไว้เป็นสูตรพิเศษเซ็งโอ้ยย่าทุก EP ย่าเป็นแบบว่าเป็นเชียร์อัพอะเป็นซัพพอร์เตอร์เป็นสาววายอะย่าต้องเชียร์เขาสิอยู่ดี EP นี้ย่ามาขัดเฉยแบบโมโหมากอยากจะตีคุณย่า1 แปะนะครับผมแบบแบบอะไรกันนะคุณย่าทุก EP นี้ชมมาตลอด EP นี้แบบเฮ้ยเอาเป็นว่าตินถึงขั้นรีบออกจากห้องอะฮะแล้วใส่เสื้อผิดด้านเอาสิรีบขนาดไหนล่ะคิดว่าย่าไม่รู้เหรอคิดว่าย่าก็รู้แหละย่าเขาก็ดูออกแต่คงอาจจะแบบเห็นว่ามันยังไม่สมควรแก่เวลานะอาจจะมาขัดไว้ก่อนก็ได้อาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้แล้วพอเขาเรียกตินลงมาช่วยใช่ไหมคะก็จะมีการแบบมาช่วยเหมือนกับรับคิวสุดท้ายของร้านอาหารก็จะเป็นเหมือนกับเขาจะมีการแบบว่าเป็นคิวที่เหมือนกับเป็นทัวร์จีนนะของเข้ามาที่ร้านมากินแล้วก็จะมีความเป็นแบบใส่ชุดนักเรียนกันมาตอนแรกคิดว่าเป็นนักเรียนมากินอะไรเงี้ยไม่ใช่เขาเป็นทัวร์จีนก็ถือว่าเข้าร่วมสมัยอยู่นะครับผมเขาทันเหตุการณ์อยู่พอสมควรกับการเล่นฉากนี้ที่แน่เนี่ยมันจะมีประโยคที่เหมือนกับย่าบอกว่าชาเนี่ยเป็นหลานคนใหม่นะผมส่วนตินเนี่ยเป็นหลานตกกระป๋องไปแล้วนะครับผมเพราะตินจะถูกใช้งานให้ไปซื้อของส่วนชาเนี่ยอยู่เฉยๆนั่งรอกินข้าวแล้วระหว่างที่เขาเดินออกไปซื้อข้าวเนี่ยเขาก็เดินผ่านบ้านเขาใช่ไหมปุ๊บแล้วก็จะมีดอกไม้ร่วงลงมาไม่รู้ดอกอะไรดอกพิกุลหรือเปล่ารู้ดอกร่วงลงมาเสร็จแล้วปุ๊บตินก็รับไว้ปุ๊บแล้วก็มองเงยหน้าขึ้นไปมองว่าใครโปรยลงมานะแล้วก็จะเห็นตัวชาเนี่ยกำลังโปรยดอกไม้ลงมาอยู่ฟีลลิ่งอะไรคุณชายมากโอ้โหนึกว่าคุณชายแบบแล้วเพลงก็ขึ้นตกลงนี่มันตินหรือชาหรือมันเป็นเรื่องคุณชายกันแน่นะฉันงงมันดูแบบหวานซึ้งละมุนกินใจอะไรอย่างงี้ความบอกมีหอมดอกไม้นะคนหนึ่งเขาก็หอมดอกไม้ใช่ไหมคนตินน่ะส่วนคุณชายเขาก็จะเอาดอกไม้มาแตะข้างแก้มเขาเหมือนกับมาหอมที่แก้มไงเฮ้ยเป็นดอกไม้สื่อผ่านมันจะเวอร์ไปแล้ว2 คนเนี่ยคือรู้สึกแบบตกลงนี่รักกันแล้วใช่ไหมยังไม่พูดตรงๆนะว่ารักกันแล้วแต่มันเห็นชัดๆว่ารักกันแล้วอะตอนดูนี่คือเฮอดังมากเฮ้ยมาตินก็บอกว่าเดี๋ยวผมกลับมานะโอเคไปแล้วกลับมาเนี่ยย่าก็ทำกับข้าวให้กินนะครับผมแล้วก็จะมีท่าจกข้าวเหนียวนะครับผมกินในตัวที่เป็นแกงผักหวานไข่มดแดงใช่ไหมจกข้าวเหนียวไปแล้วก็จุ่มซุปไปกินข้าวเหนียวไปอะไรเงี้ยทำให้สมมติว่าย่าเนี่ยเขาก็นึกถึงท่ากินข้าวเหนียวของตัวชาญเนี่ยเหมือนกับต้นข้าวอะไรเงี้ยก็เลยความรู้สึกคิดถึงต้นข้าวเพราะว่าท่ากินเนี่ยเหมือนกันเลยอย่างเงี้ยก็เลยได้โอกาสนะครับผมก็เลยเหมือนกับว่าที่ชาญอยากทำรู้จักต้นข้าวพอดีก็เลยเหมือนกับว่าได้มีการพูดคุยกับตัวตินเพื่อถามกับตัวตินว่าเรื่องของต้นข้าวเป็นยังไงเพื่อจะช่วยเรื่องคดีได้มากขึ้น
ขึ้นด้วยอีกอย่างหนึ่งคือเหมือนกับว่าจะได้เข้าใจแล้วก็จะช่วยหาวิธีเรียกคะแนนสงสารให้กับเหตุการณ์นี้ได้อะไรเงี้ยมันก็จะเป็นผลดีต่อรูปคดีมากขึ้นซึ่งเราชอบฉากนี้มากเลยนะตอนที่เหมือนตินเนี่ยกำลังเล่าเรื่องของต้นข้าวอ่ะมันจะฟีลเหมือนกับแบบเล่าไปน้ำตาค่อยๆไหลไปอะไรเงี้ยสำหรับเรารู้สึกมันเป็นการเล่นที่เหมือนค่อยๆแบบอินเนอร์ค่อยๆหลั่งออกมาเหมือนคนนี้เป็นหลานจริงๆที่จากไปจริงๆประโยชน์ที่เหมือนเขาบอกว่าผมไม่อยากให้ทุกคนจดจำหลานของผมในฐานะที่เป็นเหยื่ออยากให้เขาจดจำหลานของผมในฐานะอื่นหรือในรูปแบบอื่นซึ่งตัวชาญเองเนี่ยก็เห็นด้วยเพราะเขามีประสบการณ์ร่วมมาก่อนเนาะเขาเลยบอกเขารู้สึกเหมือนกันแต่เราจะเห็นว่าถ้าเป็นชาญคนก่อนหน้าเนี่ยอาจจะไม่คิดแบบนี้อาจจะไม่พูดแบบนี้เขาอาจจะมองว่าต้นข้าวเป็นเหมือนกับใช้ประโยชน์จากต้นข้าวหรือเรื่องราวของต้นข้าวแต่เนี่ยเขาเหมือนตั้งใจฟังตั้งใจโฟกัสครับก็ถือว่าเป็นความเหมือนกับใจบางลงของชาญนิดนึงว่านี่มันเป็นคนที่เราชอบเนาะมันก็เลยเหมือนกับตั้งใจฟังตั้งใจเก็บรายละเอียดแล้วก็มีการไปสืบนะครับผมเหตุการณ์ต่างๆจากกล้องที่ร้านเจโรสว่าถ้าหาหลักฐานเรื่องยืนยันที่อยู่ของรถที่ชนต้นข้าวว่าตกลงเนี่ยวันนั้นแทนไทยเนี่ยเอารถคันไหนกันแน่นะแล้วก็ระหว่างนั้นเนี่ยมันก็มีตินโทรมานะครับผมก็โทรมาหาตัวชานะครับผมก็จะเห็นว่าชาเราจะใช้เสียง8นะครับผมในการรับสายคุณตินอารมณ์แบบปวดตาจังเลยเหนื่อยหรือเปล่าแล้วเจอกันนะแบบเสียง8เจโรสถึงขั้นแซวว่าโดนเขาตกแล้วล่ะแล้วตินก็โทรมาอีกรอบนึงถึงขั้นต้องรีบวางสายก่อนเจโรจะจับได้รีบวางสายปั๊บแล้วเจโรก็บอกว่าตินโทรมาใช่ไหมฉันจะขอดูมือถือหน่อยจะแย่งมือถืออะไรเงี้ยตัวใจก็จะดึงมือถือออกไม่นะแล้วก็อ้างกฎหมายมาขู่ว่านี่นะถ้าคุณแย่งนะเหมือนกับเป็นการโจรกรรมนะเป็นการขโมยนะคุณจะผิดกฎหมายนู่นนี่นั่นเสียค่าปรับเท่านี้เจโรบอกไม่เป็นไรฉันมีตังค์จ้ะจะเอาเอาสิ ทันกันแล้วเราก็จะเริ่มเห็นว่ามันจะมีการล่อเป้าหาแพะนะครับผมในกลุ่มนะครับผมหาว่าใครมันเป็นไส้มันเป็นหนอนมันเป็นนาตาชาในกลุ่มก็จะเห็นว่าตัวชาญเองเขาจะถือกล่องที่เป็นตุ๊กตาหรือว่ากล่องที่เป็นของต้นข้าวนะฮะเข้ามาในสำนักงานออฟฟิศนะครับผมแล้วเราก็จะเห็นว่ามีคนที่คอยจับจ้องอยู่นั่นคือคุณวิทย์นะครับคอยถามว่าตกลงนั้นกล่องอะไรนู่นนี่อะไรอะไรเงี้ยซึ่งระหว่างที่เขารื้อกล่องอยู่เนี่ยเขาก็เจอกล่องดินสอของตัวของต้นข้าวซึ่งในกล่องดินสอเนี่ยจะมีรูปต้นข้าวของน้องพลอยอยู่แล้วก็มีตุ๊กตาตัวหนึ่งที่อยู่บนกระเป๋าซึ่งเขาเห็นแล้วเฮ้ยมันต้องเป็นตุ๊กตาตัวนี้แหละที่กำลังเป็นหลักฐานสำคัญแน่ๆเลยเพราะว่าเขาเคยคุยกับเด็กที่โรงเรียนสอนเทควันโดเนาะของตัวตินเนี่ยว่าเขาจะมีตุ๊กตาสำคัญตัวหนึ่งอยู่ที่ไปไหนด้วยกันตลอดนั่นคือตุ๊กตาตัวนี้นี่เองเขารู้แล้วว่าต้องไปหาตุ๊กตาตัวนี้ซึ่งระหว่างที่พูดไประหว่างที่มาเนี่ยเราจะเห็นเลขาส่วนคนสนิทของชาญคือคุณวิทย์เนี่ยไม่น่าไว้ใจที่สุดเลยนะครับผมพอรู้ปุ๊บชาญกับตินก็เลยรีบมาหาตุ๊กตาที่บ้านอีกรอบนึงว่าตุ๊กตาตัวนี้อยู่ที่ไหนนะหากันไปหากันมาก็ยังหาไม่เจอนะครับผมจนพอย่าได้เห็นรูปเนี่ยก็นึกขึ้นทันทีว่ามันอยู่ในถุงผ้าที่น้องพลอยเอาไปงั้นต้องติดต่อหาน้องพลอยแต่ไม่แน่ใจว่าตอนนี้น้องพลอยยังไงนะเพราะเบอร์โทรที่มีอยู่เนี่ยมันโทรไม่ได้นะครับผมก็เลยต้องไปหาว่าเฮ้ยจะติดต่อน้องพลอยยังไงก็มันนึกขึ้นได้ว่าจริงๆน้องพลอยมีญาติอยู่นะฮะที่ตลาดเป็นขายของอยู่น่าจะไปสืบจากตัวนั้นได้ว่าเขามีเบอร์โทรศัพท์ที่ติดต่อน้องพลอยได้หรือเปล่าพอตัวชาญกลับมาที่สำนักงานเนี่ยเราก็จะเจอพี่วิทย์นะพี่วิทย์ก็ดูจะคันแบบอยากรู้เรื่องมากว่าตุ๊กตานั้นเจอแล้วหรือเปล่าครับนู่นนี่นั่นผมอยากรู้มากไปหน่อยครับผมจริงๆแล้วผมก็อยากจะช่วยรูปคดีนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยก็เราจะเห็นว่าความคันเนี่ยจนเรื่องของวิทย์มันดูออกมาเยอะพอสมควรจนรู้สึกว่าเธอนี่แหละเป็นนาตาชาแน่นอนเธอนี่แหละคุณวิทย์แต่เขาก็บอกว่าตุ๊กตาไม่เจอหรอกนะแต่เขามีหลักฐานที่เอาผิดขัดเทพได้แน่นอนเพราะเขาพบว่าลุงที่เป็นแพะรับบาปในเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยที่โดนจับติดคุกไปจริงๆแล้ววันนั้นที่เกิดเหตุการณ์รถชนเด็กเขาไม่อยู่ในกรุงเทพเพราะฉะนั้นเขาจะเป็นคนที่กระทำเหตุการณ์นี้ไม่ได้แต่ไม่ทันไรจ้ะทัดเทพเขาสั่งมาแล้วเขารู้ตัวนะครับผมเขารีบสั่งฆ่าลุงคนนี้ก่อนเลยนะครับผมแล้วยัดจดหมายฆ่าตัวตายกับลุงในคุกเรียบร้อยว่ารู้สึกผิดมากก็เลยฆ่าตัวตายหูมันเร็วมากเลยเนาะซึ่งพอข่าวลุงตายเนี่ยมาถึงหูแทนไทยปุ๊บเนี่ยแทนไทยก็รู้สึกหูแบบสะอิดสะเอียนนะครับผมช็อกไปเลยแล้วก็รู้สึกอ้วกแบบอยากจะอ้วกขึ้นมาเลยเพราะรู้สึกไม่คิดว่าพ่อเขาจะร้ายขนาดนี้แล้วถึงขนาดฆ่าลุงคนสนิทของเขาที่รู้จักกันตอนเด็กๆด้วยอะไรเงี้ยก็เลยไปโวยวายพ่อว่าทำไมถึงเกิดแบบนี้ขึ้นนู่นนี่นั่นพ่อก็เลยโทษแทนไทยว่าก็เพราะแกไม่ยอมรับผิดเองถ้าแกรับผิดไปนะแกก็แค่ทำแบบว่าทำความดีชดใช้โทษนิดหน่อยก็จบแล้วเรื่องก็เงียบแต่เพราะแกไม่ยอมรับผิดสุดท้ายฉันก็ต้องหาแพ้เป็นแบบนี้แหละแล้วก็ต้องฆ่าทิ้งก็เอาเรื่องทั้งหมดมาลงที่แทนไทยเป็นคนผิดแทนนะก็เลยบอกว่าด่าแทนไทยอีกว่าถ้ายอมรับผิดไปแต่แรกนะก็แค่ทำความดีชดเชยนะฮะไปโดนควบคุมความประพฤติเล็กๆน้อยๆนะฮะซึ่งก็ถือว่าเป็นการตอบแทนบุญคุณของพ่อแต่แกไม่ยอมทำเลยก็เลยบอกว่าเรียนมาจนโตรับผิดแทนแค่นี้รับไม่ได้มันโหแบบโอ้โหเป็นลูกเนาะมันก็จึกเนาะเหมือนพ่อเราเห็นเราเป็นแค่ของเล่นเป็นแค่เครื่องมือเป็นแค่คนที่เป็นตัวตายตัวแทนของเราเท่านั้นเองแทนไทยก็เลยออกจากข้อมาด้วยความรู้สึกผิดว่าถ้าเรารับไว้เองตอนนั้นน่ะแล้วเราเป็นคนผิดจริงซึ่งประโยคนี้คือสำคัญนะแต่ว่าตัวแทนไทยไม่ได้เป็นคนผิดแน่นอนและแทนไทยรู้ด้วยว่าใครผิด
แทนอาจจะคิดว่าแทนอาจจะรู้ว่าเป็นใครผิดซึ่งเนื่องไม่ยอมเฉลยแต่คิดว่าเป็นพ่อเนี่ยทัดเทพเป็นคนผิดแน่นอนซึ่งตัวแทนไทยก็บอกว่าถ้าเรายอมรับผิดไปเองนะคุณลุงก็คงไม่ตายก็คงไม่เหตุการณ์นี้ก็คงไม่ค่อยมีใครมาตายเพิ่มไม่มีใครมาเดือดร้อนจากสิ่งที่มันเกิดขึ้นตอนนี้อะไรเงี้ยเพราะตอนนี้มันเดือดร้อนกันไปหมดเลยเพราะตัวเขาเองที่ไม่ยอมรับผิดแต่เขาบอกว่ามันมีประโยชน์ที่แบบน่าน้อยใจมากแล้วดูหดหู่มากคือตั้งแต่มีคดีขึ้นมาเนี่ยมันทำให้ตัวเขากับพ่อรู้สึกสนิทกันมากขึ้นนะเขารู้สึกว่าเขาได้ใกล้ชิดพ่อมากขึ้นปกติเขาไม่เคยได้อยู่ใกล้พ่อเลยแต่ถ้ามีคดีขึ้นมาเนี่ยเขาได้เข้าไปใกล้พ่อถึงจะโดนพ่อด่าก็ตามเถอะแต่รู้สึกว่ามันดีใจจังเลยเหมือนเราได้คุยกับพ่อเราได้อยู่ใกล้พ่อคือมันแบบเฮ้ยมันคือเด็กต้องการความรักแต่มันไม่เคยได้รับความรักมันคืออยากจะอยู่กับพ่ออยากจะมีโมเมนต์ที่อยู่กับพ่อบ้างเหมือนเด็กคนอื่นๆแต่มันไม่มีเลยคือแค่คนๆนึงที่เหมือนกับอยากจะมีตัวตนในสายตาของพ่อเขาเองเพราะฉะนั้นที่เราเห็นว่าเขาเป็นเด็กไม่ดีนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยจริงๆเขาแค่เรียกร้องความสนใจนะครับผมจากคนเป็นพ่อเองว่าทำแบบนี้สิเธอจะได้ไม่เห็นถึงฉันถ้าทำดีแล้วเธอไม่เห็นฉันก็ทำเลวแล้วกันอย่างเราทำเลวเธอก็มองเห็นฉันเหมือนกันมันคือความเรียกร้องความสนใจอย่างหนึ่งแล้วเขาพูดกับทีว่าถ้าผมไม่มีพ่อไม่มีอำนาจของพ่อมาเนี่ยผมก็คงเป็นแค่เด็กเร็วๆคนหนึ่งใช่ไหมแล้วรวมถึงพี่ทีด้วยใช่ไหมพี่ทีก็คงจะไม่มาอยู่กับผมอะไรอย่างเงี้ยมันก็ดูแบบพอพูดประโยคนี้จบก็คือเพลงเส้นบางๆขึ้นใจพี่ทีมันแบบเปล่าไม่เกี่ยวเลยถึงเรื่องนี้พี่ก็อยู่กับน้องพี่รักน้องมันก็ตัดมาที่เป็นชานะครับผมเขาไปยิงธนูนะครับผมกับนายตำรวจท่านหนึ่งเป็นนายตำรวจใหญ่อะไรเงี้ยที่พอจะสามารถที่จะเอาคดีขึ้นไปจับทัดเทพได้อะไรเงี้ยก็เลยมีการคุยนู่นนี่นั่นกันอะไรเงี้ยซึ่งตัวตำรวจเองคนเนี้ยก็ไม่ค่อยกล้ายุ่งเท่าไหร่ไม่กล้าเข้าไปยุ่งเกี่ยวเท่าไหร่เพราะรู้สึกว่าจับไปทัดเทพมันก็รอดอยู่ดีมันมีอำนาจเยอะมันมีหนุนหนีนั่นอะไรเงี้ยซึ่งตัวชาญเองก็สัญญาว่าเดี๋ยวผมมันมีหลักฐานที่จะมัดตัวทัดเทพได้แบบเด็ดขาดมากแล้วถ้าคุณจับเขาคุณก็จะเป็นผลงานให้กับคุณไม่ใช่หรอในการที่จะก้าวไปสู่ขั้นต่อไปอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นต่างคนต่างวินนะชนะทั้งคู่เอาไหมล่ะซึ่งผู้ใหญ่คนนั้นที่เป็นนายตำรวจเนี่ยก็บอกว่าโอเคก็รอดูแล้วกันว่าจะมีหลักฐานอะไรมาถ้ามีหลักฐานผมจับแน่นอนก็ต้องรอดูนะครับผมว่าจะอะไรที่ดีลกันไว้คืออะไรและระหว่างนั้นเนี่ยตัวชาญเองก็มาปรึกษากับโรสกับวิทที่ผับมันนะครับผมคุยกันไปคุยมาสักพักนึงตินวิ่งมาบอกว่าเฮ้ยเราเจอหลักฐานแล้วโดยการที่บอกว่าได้ตุ๊กตาต้นข้าวมาเรียบร้อยแล้วอย่างเงี้ยจริงๆรู้เลยว่าเป็นการหลอกนะครับผมเป็นการหลอกใครหลอกนาตาชาคุณวิทนั่นเองนะฮะคุณวิทก็ติดกับดักแล้วจ้าแอบไปที่สำนักงานตอนกลางคืนนะครับผมไปหาไอ้กล่องนั้นที่จะใส่ของอยู่นะหาไปหามายังไม่ทันหาได้ชาญก็เข้ามาเซอร์ไพรส์เพราะชาญไปจับได้ตอนที่ตัวคุณวิทย์พูดเยอะเกินไปไงเลยไปโปะเรื่องตอนที่เจน้ำเกิดเหตุการณ์ขึ้นนะฮะตอนที่ฉากแรกเลยที่เป็นเรื่องของเงินบริจาคชาญก็เลยวางแผนซ้อนนะครับผมโดยการที่จะหาว่าตกลงใครเป็นนาตาชากันแน่แต่เขาก็ไม่ได้ไว้ใจเขาอาจจะไม่ได้คิดว่าคุณวิทย์คนเดียวเขาคิดว่าจะเป็นหลายคนเขาก็เลยวางระเบิดนะครับไว้กับคน3คนก็จะมีตัวของมายานะครับผมมีเจน้ำแล้วก็มีตัวคุณวิทย์วางระเบิดไปแล้วดูซิว่าระเบิดรุ่นไหนมันจะโปะก่อนสุดท้ายระเบิดที่เป็นไส้ศึกหรือเป็นนาตาชาคือระเบิดคุณวิทย์นั่นเองโปะขึ้นมาก่อนแต่วิทย์ไม่ได้มีพวกเข้ามาด้วยสิมันก็เลยหนีไปได้นะครับผมชาญก็เลยวิ่งตามไปก็เลยมีการแบบว่าสู้กันนะครับยื้อกันไปยื้อกันมาพี่วิทย์ก็เลยแบบมีการขำใส่นะครับผมเพราะว่าแบบว่าที่สอนผมเสมอว่าต้องมีแผนสำรองผมก็เลยมีแผนสำรองมาเสมออะไรเงี้ยซึ่งครั้งเนี้ยแผนสำรองของเขาคือการเตรียมเผาสำนักงานทิ้งนะฮะซึ่งระหว่างพี่วิทย์หัวเราะแบบตัวร้ายอยู่นั้นตัวตินก็วิ่งเข้ามาแล้วเอาของนะครับเคลื่องใส่หัวพี่วิทย์ปึ๊กตีเข้าไปทีเดียวพี่วิทย์น็อกนะครับซึ่งตัวตินเนี่ยก็รีบเข้าไปช่วยชาญนะครับผมในการเอาผ้าตบไฟนะครับผมแล้วก็เข้าไปช่วยตัวชาญออกมานะฮะแต่ระหว่างนั้นเนี่ยยูมันก็ตื่นขึ้นมาแล้วมันก็ไปเอาเศษของที่แตกอยู่ที่ปฏิหัวมันเนี่ยจะไปเสียบตัวคุณชาญแล้วก็ชาญหลบได้นะครับจะเสียบตินหลบไปหลบมาโดนผลักนะครับผมเข้าไปชนกับตู้เหล็กนะครับสุดท้ายตู้เหล็กล้มทับตัวนะครับผมแล้วก็ตายแงะซึ่งรู้สึกว่าทำไมมันตายง่ายจังวะตายง่ายมากจ้ะแค่ตู้เหล็กทับมันไม่น่าจะตายปะตู้เหล็กไม่น่าหนักขนาดนั้นเนาะมันไม่น่าจะหนักขนาดล้มทับลงมาแล้วโหว่าตายเลยอาจจะแค่หมดสติอะไรเงี้ยคิดว่าอาจจะตายเพราะโดนเผามากกว่าแต่แอบขำแต่ที่ขำมากกว่าคือตอนที่หนีจากสำนักงานแล้วตอนที่แบบไฟไหม้เต็มสำนักงานแล้วเดินออกมาแล้วมีระเบิดตูมออกมาคือแบบเฮ้ยนี่มันหนังอะไรเนี่ยนั่นเป็นหนังแอคชั่นหรือเปล่าคือมีระเบิดตูมตามเดี๋ยวก่อนนะคืองงว่ามันวางระเบิดหรือเปล่าหรือมันเผาสำนักงานงงไปหมดแล้วมันไม่น่าจะระเบิดขนาดนี้ป่ะผมมันดูตูมตามมากๆแล้วมันดูตูมตามไม่พอนะครับมันรู้สึกว่าโหแบบโหนี่เอฟเฟกต์ CG แบบเอาจริงเหรอนี่มันระเบิดขนาดนี้เหรอมันต้องขนาดนี้เหรอนี่สำนักงานแล้วสำนักงานไม่มีไอ้น้ำฉีดดับไฟด้วยนะคืองงมากแต่ก็เราก็โดนคุณชาญช็อตฟิลโดยการที่บอกว่าไม่เป็นไรผมทำประกันภัยไว้อัคคีภัยโชคดีจังเลยจริงๆตอนนี้โฆษณาประกันภัยต้องเข้าเลยนะฮะที่ดูซิว่าประกันภัยเท่าไหร่จะรับกรณีเกิดอัคคีภัยจากเหตุระเบิดซึ่งตอนที่เห็นสำนักงานตัวเองโดนเผาเนี่ยเขาก็นึกถึงว่านี่สินะเพราะเป็นผมเป็นกรรมของผมที่ผมไปเผาบ้านคุณมาก่อนอย่างเงี้ยสุดท้ายตอนนี้ผมก็ต้องมาดูสำนักงานผมมาโดนเผาซะเอง
ตินก็บอกมันไม่ใช่หรอกมันเป็นไรมันเป็นเรื่องที่สุดวิสัยสุดท้ายเนี่ยตัวคุณโรสเองก็พาตัวตินกับชาเนี่ยมาอยู่ที่ลังลับนะครับผมซึ่งเป็นที่คุณโรสเขาเตรียมเอาไว้ซึ่งตัวตินก็ห่วงย่ามากว่าย่าไปไหนย่าจะทำยังไงดีย่าจะเป็นยังไงเกิดขึ้นไหมแต่มายาก็เปิดตัวจ้ะและพาคุณย่าออกมาแล้วคุณย่าก็เปลี่ยนโค้ดเนมเป็นกาแล็กเซียจ้ะร้องเพลงได้ด้วยจ้ะคุณย่าจะขอเป็นนางโชว์นะครับผมจะไปขอร้องเพลงกับมายาเพื่อทำตามความฝันไม่ขายแล้วแจ่วฮอนก๋วยจับยวนไม่ขายแล้วจะไปขายฝันแทนนะครับขายร้องเพลงแทนขายเสียงแล้วความพีคคืออะไรพอย้ำอยู่ด้วยกันนะครับผมสิ่งที่เจโรสจัดให้คือจัดให้ตัวชานนอนห้องเดียวกับตินเจโรสนี่ก็แบบวันนี้เอามงไปเลยชงสุดตินถึงขั้นแซวบอกว่านี่ผมต้องระวังตัวไหมเนี่ยอยู่ดีผมต้องมานอนกับคุณคืนนี้เนี่ยแล้วคือชายก็บอกว่าหลงตัวเองสุดก็ไม่พอแบบอะไรยังไงนะ2คนนี้และความอ่อยของคุณตินคืออะไรตินก็เลยขอโทษว่าวันนี้ผมทำให้สำนักคุณไฟไหม้นะคุณจะลงโทษผมอะไรก็ได้ผมยอมทุกอย่างเลยเฮ้ยมันมาเบอร์นี้นี่มันอะไรเนี่ยนี่มันแบบว่ามันเป็นธาตุรักของคุณชาญหรือเปล่ามันถึงต้องเบอร์นี้ขนาดนี้ว่าผมยอมทำอะไรก็ได้แบบคุณจะลงโทษผมยังไงก็ได้นี่ถึงแบบภาพในหัวนี่มันไปไกลมากนะแบบว่ามันไปไกลมากแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรชาญหลับแล้วเป็นแมวกลนเลยจ้ะแมวกลนแมวหลับป่ะแมวหลับไปแล้วเรียบร้อยแบบเซ็งอดลงโทษเลยแล้วก็ตัดไปที่ตัวทีนะครับผมทีเขามานึกถึงความสัมพันธ์ที่เขามีกับแทนไทยตั้งแต่เด็กจนโตมาอยู่ด้วยกันมาตลอดนะผมแล้วก็มีฉากที่เขานึกถึงว่าตอนที่เหมือนกับแทนไทยพูดขอเขาว่าช่วยพาผมหนีไปจากที่นี่ทีนะครับผมผมอยากอยู่ที่นี่แล้วช่วยพาผมออกไปทีซึ่งไม่รู้ทีจะทำไงต่อนะฮะแล้วก็จะเห็นว่ามันก็จะมีซีนเป็นโต๊ะอาหารนะครับผมบรรยาคุณโรสแล้วก็มายานั่งกินข้าวกันโน่นนี่นั่นนะฮะคุณย่าก็ถามว่าแล้วตัวตินกับชาไปไหนเลยมายาบอกอยู่ที่สระว่ายน้ำด้วยกัน2คนอะไรเงี้ยมายาก็เลยมีความสงสัยว่าคุณย่าเนี่ยรู้เรื่องของตินกับชาญหรือเปล่าย่าก็บอกว่าย่ารู้ย่าเลี้ยงตินมาทำไมจะไม่รู้ล่ะเขาชอบอะไรย่าก็รู้หมดแหละแล้วแต่ใจเขาเลยเนี่ยถ้าแล้วแต่ใจเขาเลยเนี่ยถ้าย่ารู้แต่แรกอยู่แล้วว่า2คนเนี่ยเขาชอบกันเนี่ยจะไปตามมากินแกงไข่มดแดงทำไมตั้งแต่จะรีบตามทำไมไปขายของให้หมดก่อนแล้วค่อยไปรีบตามไปตามเสร็จเห็นไหมช็อตฟิลหลานหมดหลานกันจะได้เข้าเข็มตอนที่อยู่ตอนแรกที่บ้านเฉยเลยก็ไปเคาะประตูเรียกเขาไปเรียกโมโหเซ็งย่าจริงๆดูทั้งรู้ก็เลยคิดว่าย่าคงหวังดีแหละอย่างมันไม่ใช่เวลาตอนนี้ห่วงเนื้อสงวนตัวบ้างไอ้หลานเราเนี่ยแบบไม่ค่อยห่วงตัวเท่าไหร่หรอกเมื่อคืนก็เกิดจะเป็นท่ารักเขาเรียบร้อยแล้วแบบว่าทำอะไรก็ได้จะเคี่ยนจะตีเราทำเลยซึ่งตอนนี้เราก็เห็นว่าโรสทีมชาญนะครับผมญาติทีมชาญแล้วใครทีมตินเหรอตอนนี้งงหมดละ ไม่มีใครทีมตินเลยแล้ว2คนเนี่ยก็อยู่ที่สระน้ำนะผมชาญก็กำลังแบบว่ายน้ำอยู่นะครับผมแล้วก็ส่วนตินเนี่ยก็ต้องแบบเหมือนไปตามง้ออยู่ข้างๆสระน้ำว่าทำไมเกิดอะไรขึ้นนู่นนี่นั่นเพราะชาญงอนนะครับผมงอนว่าทำไมเมื่อคืนไม่ทำอะไรเขาเลยแล้วมีการเอาหมอนลงไปนอนที่พื้นอีกคืออะไรงอนเพราะตินเขามองว่าก็ชาญดูเขาอาจจะคิดนะว่าชาญหลับลึกไม่รู้ชาญแกล้งหลับหรือเปล่านะแต่คิดว่าถ้าถึงชาญหลับลึกเนี่ยชาญเขาคิดว่าเธอก็มาสะกิดฉันสิอะไรอย่างเงี้ยแต่เธอไม่มาสะกิดฉันเลยเธอก็เอาหมอนลงไปนอนที่พื้นเธอเกลียดฉันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยก็เลยมีการงอนกันเกิดขึ้นแต่ภาพก็จะตัดไปว่าให้เห็นความน่ารักของตอนจะนอนนะครับว่าตัวตินนี่เขาตั้งใจจะนอนบนเตียงแล้วแต่แทรกไงก็แทรกไม่ได้นะครับผมเพราะว่าตัวชาญเองเขาแบบโอ้โหกูเที่ยวไรเที่ยวคือนะผมเด็กก็สลับตรงนู้นเด็กก็สลับตรงนี้เดี๋ยวมีมากอดตรงเอวกอดตรงนั้นกอดตรงนี้แบบเสียวท้องน้อยมากคือแต่การจับแต่ละทีคือเข้าใจตินก็เลยมีการโดนทีมตกเตียงไปด้วยก็เลยเอาหมอนลงมานอนที่เตียงดีกว่าเอาหมอนลงมานอนที่พื้นดีกว่าไม่นอนเตียงละแล้วก็มีการที่ตินเขาจะพูดประโยคที่เขามีการสอนชาญนิดหน่อยว่าเนี่ยการที่เรื่องความไม่ไว้ใจที่คุณชาญบอกว่าเขาไม่ไว้ใจใครเลยเห็นไหมสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือแม้มันจะทำให้คุณปลอดภัยนะแต่ผมสงสารจังเลยมันทำให้คุณรู้สึกว่าชีวิตคุณเหนื่อยมากนะเพราะการที่คุณไม่สามารถจะไว้ใจใครได้เลยเพราะถ้ามีคนที่คุณไว้ใจได้อย่างน้อยคุณก็มีเพื่อนมีคนคอยช่วยซัพพอร์ตคุณอะไรเงี้ยแล้วเขายกตัวอย่างว่าอย่างพี่วิทย์เนี่ยมันก็คือผลผลิตเมล็ดพันธุ์จากคุณที่คุณสร้างเขาขึ้นมาเนี่ยแหละเพราะคุณสอนเขาว่าอย่าไว้ใจใครทำให้พี่วิทย์เขามีความคิดแบบนี้ที่สุดท้ายเขาก็ไม่เอาเราเหมือนกันเขาก็ไม่อยู่ทีมเดียวกับเราเหมือนกันและย่าก็วิ่งมาขั้นด้วยว่าเจอแล้วว่าพลอยอยู่ที่ไหนนะครับผมก็มีการรู้สึกเข้ามาขั้นมาแทรกอารมณ์ตรงนี้ก็มาบอกว่าตัวพลอยเองอยู่ที่บ้านดงพันนะครับผมที่จังหวัดเพชรบูรณ์ซึ่ง
บ้านดงพันเนี่ยก็จะเป็นชื่อที่คุ้นๆนะครับผมซึ่งบ้านดงพันเนี่ยตัวคุณโรสฟังปุ๊บรู้ทันทีว่าคืออะไรซึ่งมันเป็นบ้านนะครับผมซึ่งเป็นเหตุเก่าของชานั่นเองจำได้ไหมที่มีชากับชาที่คุณแม่แล้วก็คนในหมู่บ้านก็คือบ้านดงพันนี่แหละที่เป็นแบบโจทย์เก่าของตัวของชานั่นเองซึ่งมันเป็นเหตุการณ์ไม่น่าจดจำทำให้ชาไม่อยากจะกลับไปเหยียบที่นั่นอีกนะครับผมซึ่งโรสก็เลยอาสาว่าโอเคเธอไม่ต้องไปที่อยู่เนี่ยเดี๋ยวฉันจะไปเองฉันจะไปช่วยหาให้อะไรเงี้ยเพราะเขาเข้าใจว่าชาคงไม่อยากกลับไปที่นั่นแต่ชาก็บอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะไปเองอยากจะรู้ว่าตัวเขาเองจะสามารถจะเข้มแข็งแล้วก็สู้กับอดีตได้ไหมนะฮะพอเขามองว่าคนที่นั่นที่รู้จักกันคงไม่ตายก็ย้ายที่อยู่กันหมดแล้วก็คงจะไม่มีใครที่เขารู้จักอีกแล้วอะไรเงี้ยโรสก็เลยเชียร์ว่าโอเคงั้นเธอก็ไปเอาหลักฐานมาแล้วไปจับทัดเทพให้ได้นะครับผมแต่ตรงเนี้ยเราจะเห็นความมืดหรือด้านดาร์กของชาน่ามากแต่ชานกลับบอกว่าเขาไม่มีความคิดที่จะจับตัวทัดเทพนะจับทำไมจับไปแล้วได้อะไรสุดท้ายคนแบบนี้ที่ไม่มีอำนาจอ่ะมันก็หนีออกมาได้อีกมันก็ใช้เงินแทรกแซงแล้วมันทำให้ตัวเองรอดออกมาได้อีกสู้ไม่เอาทัดเทพขึ้นศาลดีกว่าเพราะความระบบความยุติธรรมของบ้านเรามันผุพังกันหมดแล้วก็มีการเสียสินเล็กน้อยๆนะครับว่าระบบความยุติธรรมมันผุพังก็คิดว่าถ้าหลักฐานของทัดเทพชิ้นเนี้ยมันสำคัญขนาดเนี้ยมันคงจะไปเรียกค่าแบบว่าเรียกแบล็กเมลทัดเทพได้เป็นแบบเป็นเงินเป็นกอบเป็นกำอ่ะอย่างนี้ไม่ดีกว่าหรอเอาหลักฐานชิ้นนี้ไปเรียกเงินและอำนาจจากทัดเทพซึ่งจังหวะที่พูดตอนนี้หน้าของฟิล์มเล่นเป็นชานที่แบบหน้าตาโรคจิตมากอ่ะหน้าจนจิตจนวิโรสรู้สึกว่าฉันออกคำเตือนแล้วนะมันเหมือนกับว่าชาญกำลังหลงผิดไปไกลมากแล้วเนี่ยโรสก็เลยเตือนแบบว่าเฮ้ยสิ่งที่ชาญทำอ่ะเขาเรียกว่าคนขี้ขลาดนะคือยูไม่กล้าสู้กับอะไรเลยยูเป็นคนขี้ขลาดมากๆและขี้ขลาดถึงขนาดที่ว่ายูไม่สามารถที่จะเปลี่ยนตัวเองได้แต่ยูกับจะไปดึงตัวตงตินน่ะเข้ามาอยู่ในโลกของคุณเข้ามาอยู่ในด้านดาร์กของคุณทั้งที่ตัวตินเขาเป็นด้านสว่างแล้วพอคุณทำแบบนี้ตินจะได้อะไรชาญบอกว่าก็ได้เงินและอำนาจไงทุกอย่างไม่ดีพอไม่พอใจหรอซึ่งมันไม่ใช่สิ่งที่ตัวตินต้องการแต่แรกไงตินเขาต้องการเรียกร้องให้ทำให้ตัวหลานของเขาถ้าเขาต้องการเงินแต่แรกเขาก็รับเงิน10 ล้านตอนก็แรกแล้วถูกปะมันไม่ใช่ไงเพราะฉะนั้นน่ะแต่ละคนไม่เหมือนกันตัวพี่โรสเองก็เลยดึงสติของชาญกลับมาว่านี่อาจจะเป็นยูในตอนนี้นะแต่ยูอย่าลืมว่าสิ่งที่คุณทำอยู่ตอนเนี้ยมันก็เพื่อคนอื่นเหมือนกันแล้วคนนั้นก็คือตินเขาไม่ได้ต้องการแบบนี้เขาไม่ต้องการเงินและอำนาจไปคุยกันดีๆก็เลยถือว่าก็เป็นการจบตอนไปในแบบนี้นะครับผมแล้วก็มีตัวอย่างตอนต่อไปขึ้นมาก็จะเห็นว่าตัวชาญกับตัวตินเนี่ยขึ้นไปที่เพชรบูรณ์แล้วก็ไปหาตุ๊กตาตัวนี้นะฮะแล้วจะมีการที่เหมือนมีฉากพูดคุยกันซึ่งตัวชาญกับตัวตินเหมือนจะไม่เข้าใจกันก็คือประเด็นนี้แหละที่ชาญมองว่าจะเอาเงินตัวตินเองจะเรียกร้องความยุติธรรมก็คงจะมีการคุยกันที่ไม่เข้าใจกันมันเหมือนกับรักกันแล้วแต่ทัศนคติไม่เหมือนกันนะก็ต้องมีการคุยงอนหรือมีการเถียงกันหน่อยแต่คิดว่าตัดหลอกนะฮะเหมือนกับพามันงอนกันไม่รู้สุดท้ายจะแบบว่ามีอะไรกันหรือเปล่านะก็ไม่แน่ใจต้องรอดู EP หน้านะฮะที่แน่ EP หน้าจะมีฉากแทนไทยหนีออกจากบ้านนะครับโดยมีพิธีเป็นคนพาไปแล้วก็มีพวกลูกน้องสสทัพเทพมองเห็นแล้วก็เลยรีบตามไปไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นต่อไปนะฮะโอเคก็ประมาณนี้นะครับผมรีแคป EP นี้จริงๆเราก็จะทำให้เห็นว่ามันมีหลายๆอย่างที่มันค่อยๆเฉลยมาทีละนิดนะฮะสิ่งที่ไม่เฉลยสำคัญหลักๆเลยใครกันหนอนะครับผมที่เป็นคนร้ายตัวจริงก็คิดว่าอย่างก็ทัดเทพนั่นแหละแต่อยากรู้ว่ามันเกิดเหตุการณ์แบบไหนเพราะเราลองสมมุติว่าถ้าตุ๊กตามันสำคัญน่ะฉากที่ต้นข้าววิ่งหนีรถมามันอาจจะกลายเป็นว่าจริงๆต้นข้าวไม่ได้วิ่งจะไปซื้อข้าวก็ได้นะเพราะเราจะเห็นไหมคือถ้าต้นข้าวจะไปซื้อข้าวเขาไม่จำเป็นต้องวิ่งไปซื้อข้าวถูกปะเขาก็เดินไปเรื่อยๆชิวๆของเขาได้แต่การที่เขาวิ่งมาตอนฉาก EP 1อ่ะส่วนเขาจะวิ่งหนีอะไรบางอย่างมาก็ได้แสดงว่าตุ๊กตาตัวนี้มันต้องไปอัดเสียงอะไรได้เป็นเหตุการณ์สำคัญระหว่างทัดเทพกับใครสักคนหนึ่งแล้วพอตัวเขาได้ยินปุ๊บแล้วทัดเทพตะโกนหรือจับได้เขาก็เลยวิ่งหนีมาพอวิ่งหนีมาเสร็จแล้วเนี่ยเลยเดาว่าทัดเทพคงจะขับรถตามแล้วนาทีนั้นเองคือทัดเทพก็เลยฆ่าเด็กคนนี้เลยโดยการขับรถชนแล้วคงจะไปเรียกเหมือนกับแบบให้รถมารับรถคันอื่นเพื่อจะให้เป็นหาแพะมารับแทนอะไรเงี้ยซึ่งรถที่อยู่ใกล้สุดอาจจะเป็นรถที่ก็คือตัวของทีแล้วก็ตัวของแทนไทยที่ไปเข้าผับนะครับผมไปเมาอยู่ในผับก็เลยคงเรียกรถแบบรถตู้คันนั้นมารับหรือรถเก่งคันนั้นมารับแทนพอมารับแทนปุ๊บเนี่ยตัวของแทนไทยเองก็ออกมาเจอเหตุการณ์ถึงช็อกอะไรเงี้ยแล้วชาวบ้านคงจะมาเห็นพอดีแต่ทัดเทพคงจะขึ้นรถหนีกลับบ้านไปแล้วชาวบ้านมาเห็นพอดีชาวบ้านก็เลยคิดว่าเป็นแทนไทยที่ขับรถสปอร์ตหรูคันนี้ไปชนต้นข้าวหรือเปล่านี่เดาประมาณแบบเนี้ยนะก็เลยให้ลูกรับความผิดไปแทนซวยไปเลยก็ต้องรอดูแล้วกันว่ามันจะเป็นเหมือนที่เราเดาหรือเปล่าส่วน EP นี้ก็คือแบบเฮ้ยมันบ้าบอ EP นี้คือแบบชากับตินมันรักกันแล้วแหละมันรักกันแบบสุดๆแล้วแหละในเรื่องของแบบรักกันแต่ฉากเลิฟซีนมันยังไม่ออกแบบขนาดว่าหูจูบกันมีอะไรกันอย่างไม่ได้มาถึงขนาดนั้นนะฮะแต่ความรู้สึกดีๆมันมีให้กันมันมีแน่นอนเพราะว่าตัวของชาเองก็เสียง8เสียง9มีโยนดอกไม้มาหอมแก้มไอตัวตินเองก็ข้างรักมากดอกไม้มาจุ๊บนู่นนี่นั่นรอผมก่อนนะอย่าทำอะไรผมทำเลยคือแบบ
รักกันแล้วแน่นอนนะครับผมไม่ต้องหาคำตอบหรือคำตอบอื่นใดไม่ต้องหาอะไรอีกแล้วรู้แน่นอนว่ารักกันอยู่ที่ว่าตอนนี้จะทะเลาะกันเรื่องอะไรมากกว่านะครับผมเออรักกันขนาดนี้ดูซิว่ามันจะแซ่บขนาดไหนตอนมีอะไรกันต้องรอดูนะครับผมที่แน่ EP นี้ไม่พอใจคุณย่าอย่างยิ่งไม่พอใจเพราะคุณย่าเนี่ยรู้ทั้งรู้แต่ดันมาขัดจังหวะเซ็งโอเคเดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับผมวันนี้ประมาณนี้เนาะก็หวังทุกคนจะชื่นชอบกันนะครับผมแล้วก็เดี๋ยว EP หน้าเนี่ยน่าจะแบบเข้มข้นมากๆแล้วคิดว่า EP หน้ากลัวจะมีฉากเลิฟซีนของสองคนด้วยแหละมันต้องตัดหลอกเราแล้วไม่ยอมแบบให้ฉากนี้ขึ้นมาก่อนหวังว่าจะเป็นแบบนั้นนะโอเครอดูแล้วกันแล้วก็อยากรู้ว่าตุ๊กตาเนี่ยมันเก็บเสียงอะไรไว้นะฮะคิดว่าอาจจะเป็นเรื่องที่แบบมันต้องเป็นอะไรที่มันคอขาดบาดตายมากๆแล้วเป็นเรื่องที่ตัวของทัดเทพเองก็กังวลห้ามใครรู้เด็ดขาดต้องรอดูว่าเรื่องอะไรนะฮะกลัวอย่างเดียวกลัวเราพอจะไปอัดเสียงหนังสืออัดเสียงครูคนสอนนะครับจนเสียงมันทับกันไปหมดแล้วไม่ได้ไฟล์เรียบร้อยไฟล์ทับกันไปเรียบร้อยนะผมกลัวมากรอดูแล้วกันวันนี้ประมาณนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับตามเสียงทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook เดี๋ยวเจอกับพี่แฮมกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับผมวันนี้พี่แฮมไปก่อนนะครับบ๊ายบาย